แล้วแม่แล้วเชื่อไหมเดี๋ยวมันขอกระป๋องกลับบ้านให้ลูกเองคุณอย่าคิดว่าคุณชมพู่เขาเป็นคนไฮโซลูกเขาจะเล่นของแบบแบรนด์เนมนี่เอ้าตามคุณเลย เอาเหรอ แหมจัดตั้งแล้วคุณก็เอาดี คือ กลัวนิดนึงนะ กลัวดิ กลัวมันเดินกับหลัง ไม่ มา หลังนี่กลัวกันหมดเลย แต่พ่อต้องแข่ง เหมือนตีแบตว่ะ นี่พูดเลยนะ ไปรายการกับแตกแน่หวย อันนี้ลอง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วนะ มันไปไหนอ่ะ ชอบมันล่วงลงมา ใช่ ชนเสาแล้วลง มันคงยากนะ นี่หมวย เก็บกระป๋องไปให้ลูก เปิด เล่น ไปเถอะ เอาไหมขอบคุณก็เปิด ให้น้องอีกอันนึงให้น้องป้ามาหม่ำเบ้า อร่อย นี่แม่เปิดรับพรีออเดอร์อีกไหมเนี่ย ก็ต้องไปบังคับแม่อีกทีนึง เอาอีกแล้ว ไม่กลางไม่อยากกิน นี่ปกตินะ ร้องไห้ไปเลย ปกติก็กินทุกอย่างนะ ลูก มีหน้าเป็นงั้นอ่ะ ลิน จริง เขาอมอะไรอยู่ในปากอยู่แล้วเขามีท็อฟฟี่อยู่ใช่ปะ ๆไม่มีสั่งแน่นเลยว่ะ คนชื่อดิเสียแล้ว โอ้โหไปด้วยอ่ะ ลูก ไม่ไหว ไม่น่าสนใจ ไม่อร่อย มาออกเลยอ่ะ อร่อยอร่อยพี่สายฟ้าอ่ะมามีซื้อให้ลูก อันนี้ แม่ใจดีแม่ซื้อของเล่นให้ ให้ลูกจริง แล้วนั่นก็ได้นะ ๆต่อไปเทปเนี้ยจะเป็นหลักฐานอ่ะ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ของพลใช่ไหม ของผมครับ อ้าว พี่สาย เนี่ยเห็นนั่ง ของพี่เขาลูก โอ้ ให้พี่ โห ลูก ไม่ได้เลยอ่ะชมครับ เอามาคืนหน้าสลดแล้วมองหน้าทำไมอ่ะ ดูดิสายตาแบบจะเอาคืนจากผมจริงๆเหรอเนี่ย ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนครับคุณซี ขอนะ ครับ อะไรอ้วงเฮ้ยระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น 2 อันเลยเหรอ เดี๋ยวคุณพายุคุณมีแล้ว1 อันไงคะ ให้พายุอันนี้ให้มามีอ่ะ คุณมี1 อันแล้ว แล้วขอบคุณครับก็ขอบคุณครับ เชียร์ลูกบิดคน ข แร อก ก่อนขอครับขอไอ้ฟ้าขอบคุณครับเลยขอบคุณครับ ไปแล้วแหมลูกบิดของคุณนี่มีประโยชน์เหมือนกันนะครับผม ครับ ได้หลายอย่างเลยนะวันเนี้ย เราอ่ะจ้ามาถึงเรื่องความลับของหัวใจกันบ้างเป็นไงโสดไหมพวกคุณ โสดครับ เขารีบเลย โสดครับผม โอ้ย โสดหมด ทุกคนโสดหมด โอ้ยเห็นนะ อะไรอ่ะ แล้วกลับไปที่ลูกต่อ เสียลูกบิดคุณไม่อยากมาฟังเรื่องโสดไม่โสดด้วยอย่างเงี้ยเหรอวางเสียวเหลือเกิน แล้วชอบแบบผู้หญิงแบบไหน เอ อ่ะ อ ผมชอบผู้หญิงที่ขยันครับ เหมือน ขยัน เหมือนแม่คุยกับผู้หญิงผมจะแบบว่าปกติทำงานบ้านหรือเปล่า อ๋อ นี่คือสิ่งที่คุณถามเขา แล้วเวลา จะได้ เรา เมียเห ถา มื ม อนแม่ คุณหาคนใช้ดีกว่าไหม เออ ฉันเป็นผู้หญิงอ่ะ คิดในใจ ใช้คุณปะเนี่ย อ๋อ แต่ถ้าใครไม่ทำงานบ้านไม่เอาเลย ไม่เป็นไร อืม ใช่เราสอน เราสอนได้ ยังไงก็จะยัดเยียดงานบ้านให้เธออยู่ดี ยังไงเธอก็ต้องทำ ทำอยู่ดี หน้าตา หน้าตาโอเคครับ หน้าตาโอเค โอเคครับ สูงต่ำดำขาวอะไรยังไงชอบสเปคแบบไหน เกาหลีฝรั่งอะไรเงี้ย ได้หมดครับได้หมด คนที่คุยอยู่อะฮะ ไม่มี